เรื่องก็คือผมหลงครับเนี่ยขนาดมีป้ายอย่างเงี้ยผมยังหลงก็คิดดูเอาแล้วกันผมตั้งใจจะไปเที่ยวน้ำตกเขาน้ำโจรแต่ว่าเนี่ยอย่างที่คุณเห็นมีป้ายหรือเหตุผลอะไรก็ช่างผมไปแล้วผมหลงผมหาน้ำตกเขาน้ำโจรไม่เจอแต่มันไม่ใช่เรื่องแย่นะมันเป็นเรื่องดีด้วยมันทำให้ผมได้พบกับผู้คนได้พบกับสถานที่ที่มันน่ารักเดี๋ยวผมเล่าเรื่องร้านกาแฟร้านนี้ให้ฟังตามป้ายเลยครับร้านกาแฟร้านนี้มีชื่อว่า Coffee Camp Mocha Pot มั้งนะเนี่ยเข้ามาถึงก็มาเจอน้องเขานั่งบดนั่งชงกาแฟให้ระหว่างทางก็นั่งคุยกับน้องเข้าไปจะพูดว่าคุยก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าผมถามทางดีกว่าผมก็คุยแล้วผมก็ถามทางน้องเขาก็ชวนกินโน่นกินนี่เฮ้ยแล้วน่ารักมากเลยนะคุณตอนเนี้ยหมายถึงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยถ้าคุณไปนอกจากคุณจะกินกาแฟแล้วน้องเขายังจะแถมขนมให้คุณลองชิมดูด้วยเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศร้านให้ดูเนี่ยคุณดูเห็นไหมบรรยากาศร้านน่ารักดีไหมใช่ครับ Coffee Camp ครับตรงๆเลยฮะก็คือเป็นร้านกาแฟที่คุณสามารถจะกางเต็นท์ได้กินกาแฟเสร็จแล้วไปที่หมายของเราดีกว่าครับพวกคุณขับตรงออกจากร้านน้องเข้ามาเสร็จนะครับมันจะมีรีสอร์ทชื่อห้วยน้ำโจรรีสอร์ทอยู่ฝั่งขวามือของคุณค่อยๆขับนะตรงเนี้ยและคราวนี้มันจะมีซอกเล็กๆเนี่ยแบบนี้ครับให้คุณขับตรงเข้าไปเลยทางมันก็จะหรือจะพูดยังไงวะทางมันก็จะเละเทะอย่างเงี้ยครับเหมือนอารมณ์ทางน้ำตกครับหินดินทรายขับตรงเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเวิ้งโล่งๆแบบนี้ครับเนี่ยพอคุณขับเข้ามาเจอตรงเนี้ยคือคุณถึงแล้วนะเพราะว่ารถเนี่ยมันจอดได้แค่นี้ที่เหลือคือเท้าล้วนๆนะครับอ้าวสปอยครับชั้นบนสุดผมไม่ทราบว่าขึ้นไปต่อได้อีกไหมนะแต่ว่าเจ้าของพื้นที่บอกผมว่าถ้าโชคดีก็มีน้ำแบบนี้ถ้าทำบุญมาไม่ดีก็เหนื่อยไม่ฟรีดิได้สุขภาพกลับไปดีกว่าแต่ไม่ได้ดูน้ำตกนะฮะพอคุณเดินตรงเข้ามานะครับตรงนี้คุณสามารถเล่นน้ำได้นะแต่คือคุณพอจะเล่นตรงนี้ก็คือมันก็ดีแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากไปต่อแล้วมาเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้มันก็จะดูสูงกว่ากันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าคุณรู้สึกว่าแหมอยู่แค่ข้างล่างมันอาจจะดูธรรมดาไปขอไปลึกกว่าเดิมอีกหน่อยก็ได้ฮะดูทางเอาแล้วกันครับแล้วแต่ตัดสินใจฮะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมอยากไปทำให้เห็นอยากพาคนที่ขึ้นไม่ไหวขึ้นไปดูนะว่าธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติคุณมันสวยงามของมันซึ่งทางก็ยังคงเป็นป่าอยู่นะครับผมไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะเป็นไปได้หาเพื่อนหรือใครก็ได้สักคนมาเป็นเพื่อนคุณนะเพราะว่ามันยังเป็นป่าอยู่ครับมันยังไม่ได้เป็นเมืองอะไรมากมายมันอาจจะยังคงมีสัตว์ป่าอยู่ซึ่งตอนที่ผมเดินมาเองผมก็เสียวๆเหมือนกันนะว่าแล้วก็หาทางไปต่อครับ สารภาพว่าตอนตัดนี่ในหัวคิดได้คำเดียวจริงๆครับมาทำอะไรตรงนี้วะหรือแบบอืมทำไปได้ยังไงเนี่ยไม่ได้กลัวตายเลยนะนี่ผมอยากนำเสนอตรงนี้มากๆนะครับตรงนี้มันคล้ายๆกับเป็นอ่างเป็นแอ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเนี่ยคุณจะเห็นเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอ้โหมันน่านั่งเล่นมากแต่ว่าผมพกสัมภาระไปเยอะไหนจะโกโปรไหนจะแบตอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยนั่งเล่นไม่ได้นะตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าจะไปให้สูงกว่านี้อยากไปให้สุดอยากรู้ว่าปลายทางเป็นยังไงหรือถ้าไปไม่ถึงปลายทางตัวผมเองไปได้แค่ไหนก็เลยอยากลองไปดูครับพอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเห็นในทีวีเห็นในมือถือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันแบบเล็กๆเดี๋ยวผมจะปีนให้ดูจะได้รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
เคยเห็นหมีแพนด้าปีนขึ้นต้นไผ่ไหมครับเดี๋ยวเอาให้ดูฮะพอขึ้นไปถึงข้างบนเสร็จก็ได้แต่คิดในใจว่าลงดีไหมไม่เห็นอนาคตเลยแต่ก็ช่างมันครับไหนๆก็มาผมไม่รู้ว่าครึ่งทางแล้วหรือเปล่านะแต่ว่าก็ดีกว่าปล่อยให้มันคาใจอ่ะก็ขอไปให้สุดแล้วกันครับก็เนี่ยฮะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันครับ เดี๋ยวช็อตต่อไปมันจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าต้นไม้มันปกคลุมมากมันยังมีความเป็นป่าอยู่อ่ะมันคือป่าเลยอะครับคือเขาบอกว่าในเวลาปกติที่ไม่ได้มีน้ำตกหรือคนปกติทั่วๆไปคนธรรมดาคนทั่วๆไปเขาจะไม่ค่อยขึ้นมาแถวๆนี้กันเท่าไหร่เออผมอาจจะไม่ปกติเขาก็ได้มั้งเอาเป็นว่าเนี่ยคนธรรมดาเขาไม่ค่อยขึ้นมากันแถวๆเนี้ย ก็ต้องมุดต้องอะไรกันนิดนึงอะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปใกล้ๆกับยอดของน้ำตกเลยแล้วกันแล้วพอคุณเดินมาจนถึงตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆเป็นรากต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะคุณใกล้จะถึงแล้วนะครับคือจริงๆคุณเดินขึ้นไปอีกหน่อยเดียวจากตรงเนี้ยก็คือยอดน้ำตกไม่ใช่ยอดเขาเรียกว่าอะไรวะน้ำตกชั้นที่สูงที่สุดต้นน้ำต้นน้ำของน้ำตกเรานะเนี่ยครับค่อยๆเดินตรงนี้นะครับ ระวังตรงนี้ลื่นมากๆผมเกือบเอาชีวิตไปทิ้งข้างบนแล้วถึงตายไหมผมว่าไม่นะแต่อาจจะแบบลงมาแข้งขาเป็นรอยช้ำหัวแตกอายเขาแค่นั้นเองครับพอถึงตรงนี้นะครับคือถ้าคุณมองจากตรงเนี้ยแล้วมองขึ้นไปข้างบนอะมันคือมันคือสุดมากอะมันคือสวยมากมันคือโอ้อยากนั่งพักตรงนี้จิบเครื่องดื่มเย็นๆเช่นโค้ก M150สปอนเซอร์เป็นต้นนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของน้ำตกชั้นสุดท้ายกันดีกว่าครับและนี่ครับต้นน้ำของน้ำตกเขาน้ำโจรครับเอาละครับอันซีนนครนายกวันนี้จบแค่ตรงนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ดูทุกคนที่อดทนดูหรือกดมาจนถึงตรงนี้ผมไม่ทราบจริงๆแต่เอาเป็นว่าขอบคุณครับรบกวนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ